ดีค่ะทุกคนกวินวาพาทัวร์วันนี้จะพาทุกคนมาดูการต่อเติมบ้านที่คอนติเนียจากคลิปที่แล้วนะคะมาชมกันเลยค่ะนี่นะคะทุกคนก็กำลังจะลงมือนะคะให้ช่างมาดูเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคุณพี่เขาตอนแรกจะทำแค่ตรงนี้แล้วทีนี้เปลี่ยนก็คือจะเอาขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วก็ยาวตรงนี้นะคะทุกคนยาวตรงนี้ถึงประตูแล้วก็ลงมาตำแหน่งนี้ค่ะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมชิง ก็รอติดตามชมนะคะ ตอนนี้ก็จะไปซื้อกระเบื้องเพิ่มที่โฮมโปรอีกแล้วก็จะมีบลาบลาบลาเนาะวันนี้ก็ lazy day ตามเคยใช่ไหม not lazy day busy day busy day lazy day ดู my look สิ oh okay yeah same with me lazy day not to do my lookสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือว่าทางเราก็จะไปโฮมโปรอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปซื้อกระเบื้องเพิ่มอีก5 กล่องก็คือปกติน่ะมันน่าจะเพียงพอแล้วแต่ว่าคุณพี่เขาเพิ่มพื้นที่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างอยากเอากว้างกว่าเดิมอีกก็เลยไปซื้อเพิ่มเนาะใช่ครับก็คือทำไมแต่งตัวดูดีจังเลยส่วนดิฉันนั้นไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าแล้วก็โซมเป็นป้าจ้ะอาบตอนเย็นขี้เกียจจะเอ๊ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย2 โมงซึ่งอีก10 นาทีจะถึงบ้านแล้วแต่ช่างโทรมาบอกว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับพอดีจะไปทำอย่างอื่นครับงงจ้ะแต่มีเวลาอีกแบบอย่างน้อยก็2 ชั่วโมงที่จะทำได้เนาะก็แบบงงมากเลยแหมเผ็ดเลยน้องหนูก็คือแผนเปลี่ยนนะคะทุกคนหลังจากที่ไม่สามารถไปทำกระเบื้องต่อได้ก็มากินเคบับกันของโปรดคุณพี่เขานะคะแต่ของพี่กวินไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดของดิฉันเผ็ดตอนนี้ก็มาส่งของให้พ่อนะคะส่งของก่อนส่งของด้านบนความดิฉันนะคะก็ได้ไปส่งของให้พ่อมาซึ่งของสิ่งนั้นก็คือเป็นรองเท้าเสื้ออะไรต่างๆที่แบบเกี่ยวกับมอไซค์เนาะคือพ่อดิฉันเนี่ยชื่นชอบการขับขี่มอไซค์พวกแบบว่าบิ๊กไบค์อะไรของเขาเนาะอันทีนี้พี่กวินก็เคยทำ
ที่เกี่ยวกับมอไซค์นะคะเกี่ยวกับทัวร์อะไรของเขาแล้วคราวนี้ก็คือพูดกันถูกคอแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วจ้ะตอนนี้ก็คือส่งของให้กันแบบว่าไม่ได้ใช้รองเท้าอะไรอย่างนี้ก็เลยส่งให้กันไม่น่ารักเนาะน่ารักอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ name my nickname ว่า can you say น้องวา น้องว่า โอ้ถูกด้วย เมื่อคืนบอกให้เรียกน้องวา น้องหวา น้องว่า แล้วบอกมันไม่เห็นต่างกันเลยเพราะฉะนั้น Yeah, the blue one. I love it. I love orange juice so much. But I love you more. But I love you more. เวลาอยู่ต่อหน้ากล้องกับเวลาที่แบบอยู่กับบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ไม่เลยคุณพี่โปรดลดราคาด้วยแม่แหนมจ้ะทุกคนคะทางเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะไม่มีอะไรมากก็เอาของเข้าตู้เย็นบลาแล้วดิฉันก็จะไปอาบน้ำเพราะว่าไม่ไหวแล้วแม่ร้อนมากแล้วแบบหัวแบบเป็นหมอยแล้วตอนนี้แล้วก็ในด้านของการทำงานตรงนี้พรุ่งนี้ก็จะมาต่อแล้วคือขอบ่นหน่อยว่าช่างน่ะวันนี้บอกว่าจะมา9 โมงเช้าสรุปมาอีกที10 โมงจ้ะแล้วคือถ้าเขาอยู่ไกลก็จะไม่ว่าเลยแต่ว่านี่คือเป็นช่างที่แบบว่าเข้าใจปะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในแบบของคนของที่นี่เลยอ่ะแต่ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเสร็จไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่ารอติดตามชมนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเจอกันพรุ่งนี้จ้าทุกคนคืออยากจะบอกว่าเมื่อเช้าหลังจากที่ช่างมาเนาะก็แบบจัดการทำอะไรต่อไปปุ๊บเราก็เลยคิดที่จะออกไปซื้อยาแก้อักเสบเพราะว่าเจ็บคอที่ร้านขายยาสรุปแม่ได้กลิ่นตุแบบตอนแรกก็แบบกลิ่นเหมือนไส้กรอกเลยจ้ะกลิ่นเหมือนไส้กรอกเลยจ้ะเหมือนแหนมเลยจ้ะทีนี้ก็รู้สึกแบบว่าตังหงิดใจละแบบว่าเฮ้ยเมื่อวานกูซื้อแหนมมานี่หว่าแต่มันจะอยู่บนรถเหรอวะเพราะว่าแบบพี่กวินเขาก็ยังแบบหยิบออกไปหมดแล้วของออกไปหมดแล้วทีนี้แม่มาค้นดูในตู้เย็นแหนมไม่เจอแหนมมาเจออยู่ในรถเน่าแล้วจ้ะเน่าคารถโอ้โหไว้อะไรเดี๋ยวดูดิฉันด้วยอยู่ใต้เนี่ยไว้อะไรแด่สายกรอกแด่แหนมดิฉันด้วยจ้ะทุกคนคะตัดภาพมางงมากเพราะว่ามาที่โฮมโปรอีกแล้วจริงๆคือเมื่อวานอะซื้อไปครบแล้วทุกคนแต่ว่าเหตุเกิดก็คือเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูปิ๊งภาพนี้นะคะเหตุเกิดก็คือกระเบื้องบางส่วนในกล่องมันแตกซึ่งไม่มีใครรู้ใครเห็นอะไรเลยคือมีคลิปด้วยนะคะแต่ว่าจะให้ดูแค่ภาพก็คือเปิดกล่องมาแล้วมันแตกแบบเป็นมุมอะแตกแบบนี้ทุกคนแตกแบบยังไงอะเนี่ยลองนึกภาพเนาะ
อย่างนี้ แตกมุมบ้าง แตกแบบร้าวอย่างนี้บ้าง แล้วใช้ไม่ได้ แต่ว่าบางส่วนตัดได้ ตัดเอาไปเติมได้ แต่ว่าขาดอีก3แผ่น ก็ต้องมาซื้อทั้งกล่อง เพราะว่ามันไม่ได้แยกขายแบบแค่3แผ่น คุณชายเขาก็คือ ไม่พอใจอย่างรุนแรง ระมัดระวังด้วยนะคะ ในการซื้อของ ดีนะแค่แตกแค่แบบไม่กี่แผ่น ถ้ามากกว่านี้ก็คือแบบ ก็เจ็บอยู่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่เลยผลงานความสวยงามความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ คุณพี่เขาก็แบบว่าชอบใจมาก ตอนนี้ก็กำลังจัดของนะคะ เก็บเข้าไปที่ชั้นวางดีวีดีต่างๆเนาะแล้วก็จะเอาทีวีเอาอะไรใส่ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีแพลนที่จะทำอีกฝาผนังหนึ่งเนาะแล้วก็มีวอลเปเปอร์ต่างๆ เพ้นท์ประตูนะคะ คุณพี่เขามีความคิดครีเอทเนาะหลายอย่าง เพราะฉะนั้นก็รอติดตามที่กวินวาพาทัวร์นะคะดูสิ ชอบใจใหญ่เลยคุณพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย Subscribe.